สอนถักดอกไม้จากเชือกร่มเอาไว้ประดับตกแต่งชิ้นงานนะคะสามารถนำไปประดับหมวกกระเป๋าหรือตะกร้าเชือกร่มได้นะคะขนาดของดอกไม้เราสามารถกำหนดได้ตั้งแต่เริ่มต้นถักก็คือเริ่มต้นถักโซ่นะคะโดยขนาดของดอกไม้ขนาด5เซนติเมตรตรงนี้จะถักด้วย25โซ่นะคะส่วนไซส์ขนาดใหญ่และหลายชั้นขึ้นมา7เซนติเมตรตัวนี้จะถักด้วยโซ่44โซ่นะคะวันนี้จะถักด้วยเชือกร่มขนาด 1.8 มิลและเข็มทิวลิปสีทองด้านเบอร์4นะคะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมานะคะดอกนี้จะถักโซ่ขึ้นมา25โซ่ตรงนี้นับเป็นโซ่ที่1นะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ตรงนี้เป็นไซส์เล็กนะคะถ้าใครต้องการเพิ่มขนาดก็เพิ่มโซ่ขึ้นไปอีกได้นะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราจะพันเข็มกลับลงมาถักเอฟที่โซ่ที่3นะคะนับมา1 2 3แทงเข็มลงไปที่โซ่ที่3เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะถักด้วยลายเอฟมีไหมบนเข็ม3เส้นให้ถอดเข็มทีละ2เส้น2ครั้งหลักถัดไปก็ถักลาย F ถักซ้ำเหมือนเดิมเลยนะคะลาย F จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะให้เราถักมาจนสุดแถวเลยนะคะเมื่อเราถักกลับมาจนถึงโซ่แรกที่เราเริ่มต้นถักไว้นะคะเราก็จะได้ F 23ครั้งและหลักแรกที่เป็นโซ่3จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราพลิกชิ้นงานกลับถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งนะคะจากนั้นให้เราพันเข็มกลับมาถัก F ลงตรงช่องแรกช่องนี้เลยนะคะถอดเข็มผ่านเพียงแค่2เส้นครั้งเดียวนะคะจากนั้นกลับมาถัก F เหมือนกับหลักนี้อีก4ครั้งค่ะครั้งที่2แล้วนะคะครั้งที่3ครั้งที่4ถัก F ลงหลักเดียว4ครั้งจะมีห่วงบนเข็มด้วยกันทั้งหมด5ห่วงนะคะรวบทั้ง5ห่วงเข้าด้วยกันนะคะจากนั้นถักล็อก1ครั้งจะเป็นเหมือนลายข้าวโพดนะคะจากนั้นให้เราถักโซ่ต่อ2ครั้งและมาถักควักธรรมดาลงที่ช่องเดิมอีกนะคะ
ตรงนี้จะเสร็จเป็น1ช่วงลายนะคะ ต่อไปลายถัดไปให้ถักโซ่ขึ้นไป3ครั้งพันเข็มมาถักเอฟลงที่หลักถัดมาตรงนี้นะคะถักลงไป4ครั้งโดยการถอดเข็มเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ4ครั้งแล้วนะคะจากนั้นเราก็รวบทั้ง5ห่วงเข้าด้วยกันค่ะถักล็อก1ครั้งถักโซ่2ครั้งแล้วมาถักควักธรรมดาลงที่หลักเดิมเลยนะคะขั้นตอนซ้ำกันแล้วนะคะต่อไปถักโซ่3ครั้งพันเข็มมาถักเอฟที่หลักถัดไป4ครั้งนะคะรวบทั้ง5ห่วงเข้าด้วยกันนะคะถักโซ่2ครั้งตอนนี้ได้3ลายแล้วนะคะก็จะถักซ้ำในรูปแบบเดิมไปจนสุดแถวเลยนะคะตอนนี้ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเป็นตำแหน่งที่เราทำโซ่3ตรงนี้คือหลักสุดท้ายนะคะ1 2 3ในหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถักเอฟลงไปเยอะกว่าทุกๆดอกทุกๆลายนะคะจะถักเอฟลงไป5ครั้งนะคะ1 2 3 4 5ก็มีห่วงบนเข็มด้วยกันทั้งหมด6ห่วงนะคะก็รวบทั้ง6ห่วงเข้าด้วยกันแล้วถักล็อกไว้1ครั้งจากนั้นเราจะตัดไหมเลยนะคะโดยจะตัดไหมแล้วก็ดึงลอดผ่านโซ่สุดท้ายตรงนี้นะคะที่เราถักล็อกไว้ตัดไหมยาวประมาณ1ฟุตนะคะเพื่อที่จะนำปลายไหมไปถักร้อยเข้าเป็นตัวดอกไม้นะคะก็นำมาร้อยเข้ากับเข็มปลายกว้างนะคะไปเริ่มต้นที่ฐานข้างล่างนะคะแทงเข็มให้มาอยู่ที่โซ่นะคะแล้วเราก็จะประกอบตัวดอกไม้โดยการม้วนนะคะม้วนจากฝั่งที่เราตัดไหมก่อนนะคะม้วนเข้าไปแบบนี้นะคะก็จัดทรงให้สวยงามนะคะให้ลายแรกอยู่ตรงกลางนะคะตรงนี้ถ้าเราถักจำนวนโซ่เริ่มต้นหลายโซ่มากกว่านี้ดอกก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นก็คือ
แถวข้างนอกชั้นข้างนอกก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกทำให้ได้ดอกขนาดใหญ่นะคะจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วเย็บติดทุกแถวเข้าด้วยกันนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกไม้ของเราก็นำตรงนี้ไปเย็บติดกับตัวชิ้นงานได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถทำดอกไม้สวยๆไปประดับชิ้นงานกันได้นะคะตัวนี้เป็นขนาดเดียวกันนะคะเริ่มต้น25โซ่แต่ถ้าใครจะถักขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกตัวนี้เป็น44โซ่นะคะจำนวนโซ่ที่เราถักตั้งแต่สเต็ปแรกจะเป็นตัวกำหนดขนาดของดอกไม้นั่นเองนะคะก็ลองไปถักกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องชมพู่แฮนดิคราฟต์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ